สวัสดีค่ะทุกคนมาเช็คสถานะชีวิตช่วงโค้งสุดท้ายของปีกันนะคะโดยเฉพาะคนที่เกิดวันที่8วันที่17แล้วก็วันที่26ค่ะพวกเราเนี่ยเป็นกลุ่มคนที่มีพลังงานของการเป็นผู้สร้างแล้วก็นักบริหารอยู่ในตัวนะคะแต่ปีที่ผ่านมาเนี่ยเชื่อเลยว่าหลายคนแอบเหนื่อยล้าลึกๆเพราะว่าคุณพยายามจะประคับประคองทุกอย่างไว้บนบ่าเพียงคนเดียววันนี้เราเลยอยากชวนทุกคนมานั่งวิเคราะห์กันแบบเปิดอกว่าพลังงานส่วนไหนที่มันหมดอายุการใช้งานไปแล้วและวิสัยทัศน์แบบไหนที่จะส่งเสริมให้ปี 2026 ของคุณเป็นปีที่สำเร็จแบบทรงคุณค่าจริงๆมาดูพลังงานผ่านไพ่ทั้ง5ใบนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะและนี่คือไพ่ของเรานะคะทั้งหมด5ใบมาเริ่มกันที่ใบแรกค่ะ Seven of Cups ปี 2025 ของคุณคือปีแห่งความฟุ้งค่ะพูดง่ายๆคือคุณมองเห็นโอกาสเต็มไปหมดจนหลงทางคุณอาจจะเจอคนชวนลงทุนโปรเจกต์ใหม่ๆหรือมีความคิดอยากเปลี่ยนสายงานอยากทำธุรกิจเสริมพร้อมกัน 3-4 อย่างจนสุดท้ายพลังงานของคุณมันกระจายตัวผลที่ตามมาคือเราเหนื่อยเท่าเดิมแต่เนื้องานมันไม่ออกดอกออกผลชัดเจนสักทางเหมือนขุดบ่อไว้เต็มไปหมดแต่ไม่ลึกพอจะเจอน้ำสักบ่อนี่คือสิ่งที่เราอยากให้คุณทบทวนว่าปีที่ผ่านมาเราเสียเวลาไปกับการอยากทำทุกอย่างมากเกินไปหรือเปล่าสำหรับใบที่2ค่ะ The Horn One ในบริบทของผู้นำเนี่ยสิ่งที่เราอยากให้คุณวางทิ้งไว้ตรงนี้คือความยึดติดที่มากเกินพอดีไม่ว่าจะเป็นการยึดติดกับอำนาจการต้องควบคุมทุกอย่างให้ได้ดังใจหรือความสัมพันธ์ในที่ทำงานที่มันบั่นทอนพลังงานบางคนอาจจะติดอยู่ในวงโคจรของการทำงานหนักจนลืมดูแลตัวเองหรือจมอยู่กับความกังวลในเรื่องที่แก้ไขไม่ได้สิ่งเหล่านี้ค่ะคือพันธนาการทางใจที่ทำให้วิสัยทัศน์ของคุณไม่ชัดเจนให้ขอบคุณบทเรียนเหล่านี้นะคะแล้ววางเขาไว้ปีนี้เถอะค่ะอย่าแบกความหนักเนี้ยข้ามไปปีต่อไปเลยใบที่3ค่ะ7เหรียญกลับหัวบอกบทเรียนที่สำคัญมากเลยนะคะคือคุณเนี่ยได้เรียนรู้แล้วว่าการฝืนประคองในสิ่งที่มันไม่เติบโตคือความสูญเสียอย่างหนึ่งลองนึกดูนะว่ามีโปรเจกต์ไหนไหมหรือความสัมพันธ์ไหนไหมที่เราพยายามรดน้ำพรวนดินมาเป็นปีๆแต่ผลลัพธ์มันยังเท่าเดิมบทเรียนในปีนี้ก็เลยสอนให้เรารู้จักการตัดใจและการยอมรับความจริงค่ะผู้นำที่เก่งต้องรู้ว่าจังหวะไหนควรไปต่อและจังหวะไหนควรหยุดเพื่อเอาทรัพยากรที่มีไปลงในจุดที่คุ้มกว่าอันนี้เนี่ยคือปัญญาที่คุณได้สะสมมาตลอดปีนะคะต่อไปใบที่4ค่ะคือสิ่งที่ต้องนำไปใช้ในปี 2026 นะคะคีย์เวิร์ดสำคัญของปีหน้าคือ2เหรียญกลับหัวค่ะมันคือการโฟกัสคือการเลิกจับปลา2มือจากเดิมที่คุณเนี่ยพยายามประคองบอลทุกลูกพร้อมกันจนล้าไปหมดเลยปีหน้าเราอยากให้คุณเลือกเฉพาะเรื่องที่สำคัญจริงๆเพียงไม่กี่อย่างค่ะแล้วทุ่มพลังงานลงไปให้สุดทางเลิกเกรงใจคนอื่นจนรับงานที่มันไม่ใช่หน้าที่เราเข้ามาจนล้นมือทำให้น้อยแต่ได้ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ less is more คือกลยุทธ์ที่ทำให้คุณเนี่ยสามารถคุมเกมได้ในปี 2026 อย่างสง่างามค่ะใบที่5ค่ะและปลายทางที่เรารออยู่ก็คือ Three of Cups คือเมื่อคุณเนี่ยเลือกที่จะวางสิ่งไร้สาระทิ้งไปและเลิกแบกโลกไว้คนเดียวปีหน้าคุณจะเจอพาร์ทเนอร์หรือทีมที่ใช่เข้ามาหาเองค่ะคุณจะได้เจอกับคนที่มีเคมีตรงกันคุยกันรู้เรื่องและพร้อมที่จะซัพพอร์ตวิสัยทัศน์ของคุณความสำเร็จในปีหน้าจะมาจากการเฉลิมฉลองร่วมกันไม่ใช่การฉายเดี่ยวที่โดดเดี่ยวเหมือนปีที่ผ่านมาเป็นภาพความสำเร็จที่มาพร้อมกับรอยยิ้มแล้วก็มิตรภาพที่ยั่งยืนค่ะสรุปสั้นๆสำหรับชาวหมายเลข8นะคะปีเก่าเราฟุ้งแล้วก็แบกมาเยอะพอแล้วค่ะปีหน้า2026 คือปีของการคัดกรองและเลือกเฉพาะสิ่งที่ใช่วางความกังวลและสิ่งที่หมดอายุการใช้งานในปีนี้ทิ้งไปนะคะแล้วก้าวไปข้างหน้าด้วยวิสัยทัศน์ที่นิ่งและเฉียบคมเราเชื่อมั่นว่าถ้าคุณนิ่งพอเนี่ยคุณจะประสบความสำเร็จแบบยืดอกและมีความสุขแน่นอนค่ะขอบคุณที่อยู่ด้วยกันนะคะแล้วเจอกันใหม่ในปีทองของคุณค่ะสวัสดีค่ะ